มาดูครับวันนี้เราจะพาคุณไปดูการเลี้ยงและการจับปลากระพงที่มีพลังสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะว่านี่คือกระพง3น้ำ ส่วนตัวผมเองเนี่ย2น้ำก็แย่แล้วนะครับคือน้ำจืดกับน้ำเค็มถูกไหมครับผมไม่ถึงกับกร่อยเนาะครับผมจะบอกว่าถ้าคุณได้ดูตอนนี้สั่งอยู่นู่นนะเราจะออกเรือมาเนี่ยแค่ไม่แป๊บเดียวเลยก็คือถึงละประมาณ50 เมตรเท่านั้นเราก็จะถึงกระชังที่เลี้ยงน้องปลากระพง3น้ำกันแล้วนะครับใช่ความรู้นิดนึงวันนี้เรามากับ GI นะครับ GI คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อย่างสงขลาเนี่ยจะอยู่ภาคใต้ของไทยนะครับซึ่งถ้าคุณไปภาคเหนือเนี่ยมันจะกลายเป็นสงแขนละแต่ถ้าขึ้นไปสูงสุดเนี่ยจะเป็นสงหัวเล่นไปก่อนเพราะว่าตอนนี้มันเช้านะครับประมาณ8 โมงตอนนี้คอมเมนต์รันแล้วนะครับพี่เอสนอนมาพอใช่ครับเราถามความรู้จากใครได้ตอนนี้ที่ผมครับผมความรู้คุณรู้ละขอโทษนะครับพี่ไอ้ตรงนี้ที่เห็นเป็นตาข่ายเนี่ยเราเลี้ยงปลาในนี้หมดเลยเหรอครับส่วนใหญ่ในนี้เป็นปลาจะมีบ้างที่มีการเลี้ยงมังกรโอเคแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นวันนี้ท้ายเรือของเรามีเขาเรียกว่าอะไรผู้รู้มาด้วยชื่ออะไรครับพี่น้องค่ะอ้าวพี่น้องโอเคมีคนมีความรู้จริงๆอยู่ด้วยโอเคพี่น้องครับมีคำถามครับที่เราเห็นตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยกระชังเนี่ยเลี้ยงเป็นปลากระพงเดียวเลยป่ะครับปลากระพงอย่างเดียวค่ะโอเคอันนี้คือเขาทำอะไรครับพี่อันนี้จะเลี้ยวเข้านี้ให้ซึ่งจะให้อาหารปลาค่ะอาหารแบบนี้ครับเราให้วันละกี่ครั้งครับพี่น้องวันละครั้งค่ะอาหารที่เราให้เราเอาอาหารอะไรให้เขาครับเป็นปลาซาดีนค่ะมีซาดีนมีทูแขกแล้วปลาซาดีนเอามาจากไหนครับอันนี้โรงงานจะส่งมาให้ค่ะพวกปลาโบราณหัวหางใช่ของที่เขาเหลือจากทำปลากระป๋องใช่ค่ะขอโทษนะฮะผมเห็นอยู่เนี่ยปลาสดีนตอนนี้ที่ให้มันไม่ได้เล็กๆนะคือคุณต้องดูว่าไซส์มันเป็นปลาสดีนไซส์ใหญ่เลยแสดงว่าไอ้ตัวที่จะกินมันได้มันต้องใหญ่มากนะคุณลองดูที่พี่เขาโยนให้คุณสังเกตเลยว่ามันไซส์มันใหญ่มันไม่ได้ตัวแบบอย่างเงี้ยมันตัวอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละกระชังเนี่ยครับอายุต่างกันไหมครับต่างกันค่ะไอ้อย่างนี้15 เดือน15 เดือนหมายความว่าเราเอามาเลี้ยง15 เดือนเหรอครับพี่อุ้ยทำไมมันเลี้ยงนานขนาดนั้นครับพี่เลี้ยง2 ปีค่ะเพราะเราขายปลาและเนื้ออาจจะเป็นไซส์จัมโบ้4 ถึง 6 กิโลค่ะพอ15 เดือนอย่างเงี้ยเราต้องทำบัตรประชาชนให้เขาไหมครับนั่นมาเรื่อยแล้วต้องปีทำตั้งแต่อยู่8 เดือน8 นิ้วแล้วค่ะพอลงปุ๊บก็ทำเลยมีต้องมีพิกัดต้องมีทะเบียนของปลาแต่ละกระชังต้องมีทะเบียนด้วยตอนแรกถามไม่มีสาระสักพักได้สาระเฉยอย่าง1 กระชังครับเราต้องเลี้ยงไม่เกินกี่ตัวครับ300ค่ะปล่อยลงไป300แต่ว่าอัตราการรอดปลายทางถึงเวลาจับอาจจะเหลือสัก220 250ประมาณนั้นใช้ได้นะอาหารเปลี่ยนปะครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้เป็นอาหารเม็ดค่ะอ๋อนี่อาหารเม็ดกินทั้งเม็ดทั้งปลาแต่เม็ดมันใหญ่แบบขนาดก้อนหิน1 ก้อนเลยนะเรียกว่าเห็ดหอมลักษณะเหมือนเห็ดหอมมากถามเรื่องอาหารอีกสักนิดได้ไหมครับว่าทำไมเราถึงเลือกให้ซาดีนกับอาหารเม็ดคือเราสำรองไว้เผื่อว่าอาหารสดขาดเมื่อไหร่เราก็ให้อาหารเม็ดต้องฝึกปลาให้กินทั้ง2 อย่างอาหารเม็ดมันก็จะลอยแบบนั้นเห็นไหมแต่จริงๆที่พี่น้องอยากให้ทานก็คือเป็นอาหารธรรมชาติมากกว่าใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารธรรมชาติ90%และอาหารเม็ดนิดหน่อยครับผมพูดถึงสถานที่บ้างดีกว่าตรงนี้มันเป็นทะเลสาบสงขลาผมเรียกว่าช่วงปลายได้ไหมตรงนี้จะอยู่กลางๆเพราะว่าเลยสะพานมานิดนึงเขาเรียกว่าตรงนี้ใกล้ๆปากอ่าวแล้วทำไมถึงเรียกว่าเป็น3 น้ำครับมันก็จะมีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มน้ำก่อยแล้วก็ทำให้ภูมิศาสตร์ของตรงทะเลสาบสงขลามันมีสภาพอากาศที่ไม่เหมือนที่อื่นจริงเพราะว่าอย่างที่เคยผมบอกตลอดว่าพอไปทะเลสาบสงขลาอาหารทะเลที่เนี้ยกุ้งเนี้ยอร่อยจริงๆอย่างแบบเห็นได้ชัดเลยแล้วพี่น้องเลี้ยงกุ้งด้วยไหมครับกุ้งก็เลี้ยงตามธรรมชาติ มันก็จะมากินเศษอาหารตามกระชังนี่ค่ะมีด้วยทีนี้ผมถามหน่อยได้ไหมฮะว่าพี่น้องเป็นเจ้าของทุกกระชังเลยไหมครับหรือว่าไม่มีเป็นสมาชิกทุกคนก็จะมีเป็นเจ้าของมีเจ้าของกระชังเป็นกลุ่มสหกรณ์ใช่ไหมครับใช่แล้วอย่างนี้เราแบ่งกันยังไงครับหมายความว่าทุกคนอยากจะเลี้ยงกี่กระชังได้ไหมเขาต้องดูแลกันยังไงมันมีเรื่องอันนี้ไหมฮะก็มีค่ะก็จะมีพิกัดยิงมาจากกรมประมงค่ะว่าของใครพิกัดตรงไหนก็เลี้ยงในเขตของตัวเองพี่น้องครับกระชังเมื่อกี้ปลาอายุเท่าไหร่นะครับกระชังเมื่อกี้15 เดือนค่ะ15 เดือนแล้วที่เรากำลังจะไปเนี่ยเพื่อไปจับอายุเท่าไหร่ครับที่จับ2 ปีค่ะโอ้โหแล้วอย่างเงี้ยเวลาเราเลี้ยงตั้ง2 ปีมันจะคุ้มเหรอครับเวลาเราเอาเนื้อมันไปขายครับพี่เพราะมันเลี้ยงนานมากเลยนะบางรอบก็คุ้มบางรอบก็ไม่คุ้มแต่ก็ต้องทำเพราะว่าเราไม่มีอาชีพอื่นเนาะเพราะว่าพื้นดินในทะเลในเกาะยอพื้นดินน้อยมากมันไม่มีที่ทำมาหากินแล้วก็ต้องอาศัยในทะเลเป็นที่แหล่งที่ทำมาหากินของชุมชนขอโทษนะแป๊บนึงอยากรู้อย่างเดียวเราต้องขึ้นไหมครับตอนนี้เราขึ้นใช่ไหมครับงั้นเราขึ้นก่อนไหมเราขึ้นก่อนดีกว่าไหม
มันต้องมีเทคนิคในการขึ้นอะไรไหมครับ ต้องเฉลี่ยหรือว่า อ๋อเวลาขึ้นอยู่บนสะพานแล้วต้องเฉลี่ยน้ำหนักเนาะค่ะ อะไรเดี๋ยวเลี้ยงน้ำหนักให้ไม่ยาก โอเค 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 ไม่เป็นไรพี่นัทช่วยหน่อย มีที่อาบน้ำไหมครับพี่น้อง ชุ่มฉ่ำธรรมชาติ โชคดีที่ผมโตมากับครอบครัวที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะร่วงเลย จับผ้าติดเลยนะ ข้างในนี่ชุ่มเลยฮะ ชุ่มแล้วเหรอครับ ครับผม โอเคครับผม อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ขนำกลางน้ำพร้อมกับพี่เอสที่กำลังตัวเปียก ครับผม เป็นไงบ้างพี่เอสโทรศัพท์เปิดไม่ติดแล้วนี่ วิธีการขึ้นจากเรือนะครับ ขึ้นมาบนนี้เนี่ยสำคัญเลยนะครับ ให้คุณเหยียบลงบนแผ่นไม้กระดานนะครับ บางทีคุณจะเห็น ยังไง ไม้ยื่นออกมาแบบนี้นะครับ อย่าไปเหยียบมัน เหยียบแล้วมันจะเป็นเหมือนผมนี่ ไปเลยเรียบร้อย แล้วจะบอกว่าที่เห็นไอ้เนี่ยตาแนทเดินตามอยู่ไม่ใช่อะไรนะ ไวเลสแกจมน้ำไปแล้ว1 คน เรียบร้อยไปแล้ว ไปแล้วหนึ่ง พี่น้องครับ ผมได้ข่าวมาว่าการจับปลาที่นี่มีกฎเล็กๆ อย่างหนึ่งคือ เวลาพี่จับเสร็จเนี่ยพี่จะพยายาม20 นาทีจากตรงนี้ให้ไปถึงฝั่ง ใช่จะต้องทำเวลาเพื่อว่าไม่ให้เขาขาดออกซิเจนนาน เพื่อเราจะเอาไปปล่อยไว้ที่หน้าฟาร์ม เพื่อว่าเราขายปลาเป็นสดๆให้กับผู้ซื้อให้กับลูกค้าค่ะ โอ้เดี๋ยวนะ ที่สัตว์ไอ้วักก็เดี๋ยวก็คือเอาน้ำเข้าไปในเรือเลย แล้วก็เดี๋ยวจะปลามาอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะ อย่างนี้รอบหนึ่งกี่ตัวครับ รอบหนึ่งวันนี้น่าจะปลาทางนี้ตอนนี้เมื่อวานนี้จับเยอะแล้ว อันนี้จะเหลือประมาณสัก20 กว่าตัว แต่ครั้งหนึ่งปกติจะจับไปประมาณ4 หรือ 300-400 โล ครับ ครั้งหนึ่ง พี่น้องครับตรงน้ำตรงเนี้ยที่เห็นเขาโดดลงไปมันสูงตื้นประมาณแค่ไหนครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่2 เมตร 2 เมตรก็ท่วมหัวพอดี ท่วมหัว ผมเห็นวิธีจับมานะ อย่างแรกก็คือเหมือนโยนหินลงไปก่อนถูกไหม ใช่ถ่วง ถ่วง น้ำหนัก ก่อน ถ่วง ครับ เพื่อจะได้ใช้ลาก เป็นสไตล์เหมือนใช้อวนเนี่ยแหละ แล้วก็อ้อมไป มีอะไรที่อยู่ในนี้แล้วบางทีมันไม่ใช่ปลากระพงมีบ้างไหมฮะ มีปลา มีหลังปลาขี้ตังเขาก็จะใส่ไปด้วยค่ะ อ๋อ ซึ่งให้อยู่ด้วยกันแต่ว่าใส่มากก็ไม่ได้ใส่พอประมาณ เอ๊ะ เนาะ แล้วปลาขี้ตังใส่ไปเพื่ออะไรครับพี่ ก็ใส่ปลาขี้ตังราคาดี อืม ราคาสูงมากโลนึงค่ะ600 โอ้ แต่ว่าเราเลี้ยงเองแบบเฉพาะปลาขี้ตังเลี้ยงไม่ค่อยโต ต้องใส่รวมกับเพื่อน ต้องอยู่ร่วมกับเพื่อน ปลายโทเวิร์ดนะครับอินโทเวิร์ดอยู่คนเดียวเดี๋ยวเฉา ครับ ปลาชอบอยู่ร่วมเพื่อน คือตอนนี้ที่ต้อนอยู่ข้างในนี่คือปลาหมดแล้วนะ ซึ่งเมื่อกี้ลวกกันน่าจะหมดบอ อ๋อที่ต้องรีบเอาขึ้นใน 20 นาที เพราะว่ามันขึ้นมาทีล็อตหนึ่งกับมันเยอะ นี่ไงมาแล้ว โอ้โห น้องดิ้นกันมาเลยครับโอ้ยตัวเป็นเริ่มเลยตัวใหญ่มาก เดี๋ยวนะ ยิ่งเห็นตัวเป็นๆยิ่งรู้สึกว่ามันใหญ่แบบ ใหญ่มาก ใหญ่มาก พี่น้องครับแล้วอย่างเงี้ยครับเวลาที่เราไปจับอ่ะเราใช้ช่วยๆกันไหมแบบคนกลุ่มนี้ไปช่วยกันเนี่ยวันนี้ไปผัดกันจับของสหกรณ์นี้ ค่ะ วั อันเนี้ยเป็นสมาชิกทั้งหมดนะที่เห็นอยู่ ก็จะจริงๆมี40 ราย ครับ คนนี้จับแล้วก็ไปช่วยกันจับ เวียนกันช่วยจับ ใช่สมาชิกเรามีเยอะจะนี้เราขายทั้งปีก็จะเลี้ยงเป็นรุ่นๆไป คือคนนี้อาจจะเลี้ยง3 รุ่น ครับ 6 เดือนลงครั้ง6 เดือนลงครั้งทุก6 เดือนบางคนก็จะขายทุก6 เดือนมันเลี้ยงหมุนเวียน ซึ่งเราก็จะจับขายได้ทั้งปีค่ะ อ้าวตอนนี้เห็นนี่ถือว่าเรียบร้อยถูกไหมครับ ค่ะ ไปแล้วครับ 20 นาทีต้องทำให้ได้ให้เวลาไปตอนนี้เราไปขึ้นฝั่งกันครับ ผ่านไปแล้วครับ1 ชั่วโมง เนื่องจากว่าเพียสไปอาบน้ำนะครับหลังจากจมน้ำไปโอเคไหมคุณโอเคไหม คือผมถามน้องๆทีมงานว่าน้องว่ามีเปียกไหม ผมก็เลยเตรียมมาอีก1 ชุด โอเคนะ ถือว่าเป็นโชคดีไป แล้วก็โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าเฮ้ยมันยังเปิดได้ไหมเราก็ดูปุ๊บปั๊บก็ยังเปิดได้อยู่ เปิดได้เหมือนที่จอพับเนาะจอพับรุ่นฟิปโฟ อย่างหนึ่งที่คุณจะได้ตราสัญลักษณ์ GI ว่าเป็นปลากระพง3 น้ำได้ก็คือต้อง2 กิโลขึ้นไป อันนี้คือเหมือนเป็น1 เกณฑ์ที่ใช้วัดว่านี่คือ GI ของปลากระพง3 น้ำจากทะเลสาบสงขลา ปลาตรงนี้ครับนี่มาจากปลาตัวขนาดไซส์เท่าไหร่ฮะ อันนี้ปลาขนาดไซส์4 โลค่ะ อันนี้คือ1 ตัวใช่ไหมครับ 2 ตัวค่ะ สองตัว อันนี้2 ตัว4 โล 2 ตัว หนึ่งกะละมัง ค่ะ อันนี้คือฟิเลเลยนะครับ คือไม่ได้รวมเครื่องในหัวเหออะไรไม่มี อันนี้คือเนื้อล้วนๆ แต่ตรงนี้เราจะทำอะไรกันครับ อันนี้จะลวกค่ะ ลูกจิ้มผมเห็นน้ำซุปเนี่ยเป็นซุปอะไรครับที่เราทำไว้มีตะไคร้อะไรไหมเอ่ย อันนี้สมุนไพรค่ะ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ขิง ระหว่างที่ทางนี้กำลังลวกนะฮะทางนั้นก็จากการชำแหละมาเรียบร้อย อย่างตัวนี้ไปส่งไหนครับ อันนี้จะส่งที่กรุงเทพค่ะ กรุงเทพ ส่วนมากคนที่สั่งเราเขาเป็นภัตตาคารหรือว่าอะไรไหม ใช่ ครับ ผู้ประกอบการร้านอาหาร น่าจะเป็นพวกเหลาพวกภัตตาคารแล้วล่ะ ค่ะ แล้วพวกเครื่องในปลาครับถ้าเกิดสมมติว่าสั่งไปจาก ให้หมดเลยค่ะ มาด้วย ก็สมมติว่าซื้อยกตัวปุ๊บเราก็จะแยกเป็นซีนเป็นชิ้นแยกส่วนให้
เอาเนื้อไปต่างหากก้างไปต่างหากหัวพุง ครับ ให้หมดเลย ชิมเลยไหมพวกเรา ต้องชิมเลย อืม หวานเจ็บเนื้อดีมาก อีพีต่อไปไปไหนนะ ความเด้งสู้ฟันกรึบๆนิดๆแล้วก็มีน้ำมันที่เคลือบลิ้นอร่อย ตัวเนื้อผมว่ามันมีความนมนิดๆด้วยนะหวาน มันเป็นเหมือนกระโพงที่มันเอียงไปจากเก่าด้วยนะ เพราะมันตึงอ่ะ อ่ะ มันมีความเด้งดึงอ่ะมันไม่ได้เละเหมือนกระพงที่เราทานกันปกติ ที่ผมกินไปรู้สึกว่ารสมันค่อนข้างสะอาด คือถ้าเป็นแบบกระพงที่เลี้ยงกันบางทีเคยกินไหมจะมีรสแบบดินนิดๆมันจะไม่ได้แบบรสคลีนแบบสะอาดแบบประมาณอย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยได้กินกระพงต้ม ก็เลยจะไม่ได้รู้สึกมาก เพราะว่าส่วนใหญ่จะกิน ทอดใช่ไหมพี่เอส ทอดน้ำปลา ผมว่าอันเนี้ยสู้กับปลานอกได้นะ คือแบบสไตล์สเต็กปลาแบบฝรั่งมันจะมีปลาสไตล์เนี้ยที่มันไขความแบบไขมันแต่อันนี้เป็นความแบบสะอาดอ่ะ ผมว่าที่ปลากระพงสามน้ำได้เนื้อปลาแบบเนี้ยน่าจะเพราะทะเลสาบสงขลาใช่ไหมครับ เพราะว่าด้วยความเป็น GI อะครับคือ GI เนี่ยคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในที่นี้ก็คือทะเลสาบสงขลาคาแรคเตอร์ไม่เหมือนที่อื่นเพราะทะเลสาบสงขลาไม่ใช่ทะเลสาบนะครับจริงๆมันคือลากูนมันมีทั้งน้ำทะเลเข้ามาได้ และน้ำจืดที่ไหลลงมา ช่วงไหนที่มันจะน้ำจะค่อนข้างไปทางจืดครับพี่ ช่วงพฤศจิกาธันวามกราค่ะ ส่วนช่วงอื่นก็อาจจะเป็นกร่อยบ้างเป็นเค็มเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้ พอเป็นแบบนี้มันเลยทำให้แบบเขาเรียกว่าโปรดักต์มันมีความเชื่อมโยงกับแหล่งภูมิศาสตร์สินค้ามันก็เลยมีเขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จะชัด ใช่ ซึ่งไอ้ที่บอกว่าคาแรคเตอร์เฉพาะตัวก็จะเป็นเรื่องของน้ำแร่ธาตุที่ปลาได้กิน เรื่องของแพลงก์ต้น หรือว่าเขาเรียกอะไรพวกไมโครแบบไคลเมตแบบอาหารที่เขาได้กินดินอยู่ตรงนี้เขาอยู่แล้วมันมีรสมีกลิ่นแบบเนี้ยที่เราได้กินกันสะอาดแบบเนี้ย จะบอกว่าของดีๆแบบนี้ไปดูนะครับตาสัญลักษณ์ GI นะครับของไทยนะครับก็คือตาของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ที่ออกให้แก่ผู้ผลิตสินค้านะครับที่ได้ผ่านการควบคุมตรวจสอบคุณภาพแล้วเป็นสินค้าที่การันตีคุณภาพของสินค้านั้นๆหมดเลย มี GI ปุ๊บผมว่าคุณกินเลย แล้วก็ไม่ได้มีแค่หมวดเดียวด้วยเรามีทั้งหมดแบบว่าทั้ง ของกินของใช้มีหมด ของใช้มีหมดเลย ถ้าคุณจะหาคุณลองไปหาได้ถ้าง่ายๆนะก็ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตลาดจริงใจที่อยู่ในเซ็นทรัลหรือถ้าจะคุยกับพี่น้องโดยตรงหรือเกษตรกรผู้ผลิตโดยตรงก็ได้เช่นกันนะครับ มันมีแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าบอลไทยแลนด์ไปดูได้นะครับสามารถอุดหนุนเกษตรกรผู้ประกอบการ GI ได้เลยนะครับ ก็โทรหาพี่น้องได้ตรงๆเลย พี่น้องโอนเงินให้หน่อย มีทั้ง300ไหมครับพี่ ลองดู อันนั้นก็ไม่เอา มีคนนึงเป็นลูกค้าประจำนะ ชื่อเพแอดป่ะเขาแบบชอบบอกว่าพี่น้องครับอะไรเงี้ยเขาใช่ไหมฮะ อ๋อพี่น้องครับ อ๋อครับผม ของดีซีจีฝากตำรวจฝากใส่เพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยจะดีขึ้น อย่างหนึ่งที่อยากถามพี่น้องครับ ปลาที่เราเอามาพักไว้ที่กระชังตรงเนี้ยเพื่ออะไรอะครับ เพื่อว่าจะส่งต่อผู้ประกอบการหรือผู้ที่ลูกค้าที่มาซื้อได้รับปลาสดๆเป็นๆเราขายปลาเป็นไม่ได้ขายปลาแช่เย็น ก็คือร้านแถวนี้ละแวกนี้ที่เขาใช้ปลาเป็น ก็สแตนบายคอยหรือร้านอาหารผู้ประกอบการโทรสั่งปุ๊บวิ่งส่งเลย เหมือนเรากินเมื่อวานไงเขาบอกปลาเป็น อ๋อแสดงว่าเราก็มีรถที่เป็นแบบรถถังน้ำ อันนี้เขาให้แล่ชำแหละเลยพอชำแหละเลยไปส่ง โอเค ซึ่งสุดจริงเนื้อปลาสุดจริง ๆ คือพอปลาเป็นน่ะมันขึ้นมาแล้วมันเป็นซี่เป็นริ่มหยิบเคี้ยวไปแล้วมีไขมันติดปากหวาน แต่ต้องบอกก่อนนะว่านี้เรากินตรงที่จับเลยนะ คุณถึงตรงนั้นไม่รู้ยังไง แต่ตอนนี้เรากินรสชาติที่เราชิมอยู่มันสุดยอดมากจริงๆอ่ะ เอาจริง ๆ นะผมอะอยากมาตรงเกาะยอนเนี้ยหลายทีแล้ว แต่ว่าผมชวนวงลิปตามาไม่ยอมมากัน ติด MK ใช่กิน MK อย่างเดียวเลย เฮ้ยไปกินอย่างอื่นเถอะหิวแล้วไปกินอย่างอื่นอีก ชิมอย่างอื่นต่อ ตอนนี้อยู่กับพี่อากิจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ง ค ง รับ ทุกคนจะงงนิดนึงนะฮะว่าอากิจทำไมไม่เรียกก็เรียกพี่ทำไมต้องมีพี่ด้วย พี่เขาชื่ออากิจ อากิจคล้ายๆกับอังกฤษ แต่เปลี่ยนเป็นอากฤษ ว่าแต่พี่ทำอะไรนะครับในพาร์ทนี้ ผมส่วนหนึ่งก็คือมีเลี้ยงปลาด้วย แล้วก็ผมมาสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าการที่เราจัดการแปรรูปจัดเก็บให้มันได้นานขึ้นโดยที่เราไม่แข่งตลาดเดียวกับชาวบ้าน จะได้ไม่ต้องแย่งตลาดกันเอางี้ด้วยความที่เมื่อกี้ผมไปอาบน้ำผมได้เห็นโรงงานย่อมๆของพี่อากิจหน่อยนึงแต่ผมเห็นว่าเป็นโรงแปรรูปที่ค่อนข้างจริงจังทีเดียว ก็พยายามทำจนให้เป็นที่สถานที่ผลิตเขาเรียกใช้ว่าสถานที่ผลิตอาหารที่ไม่เข้าขายโรงงานอุตสาหกรรมครับ โอเค ได้รับอนุญาตจากสสจครับ แจ๋วครับ ของผมหลักๆเลยเนี่ยก็คือเอามาแปรรูปตัดแต่งเป็นปลาแร่แช่เย็นจนแข็ง โดยใส่แพ็กเกจที่เป็น GI เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาให้อาจารย์ที่มีชื่อเสียงช่วยออกแบบให้
เพื่อจะได้มันดูดีขึ้นห้างขึ้นเชลฟ์อะไรอย่างนี้ได้ เพราะที่เป็นหนึ่งที่ GI ช่วยเหมือนตอนที่เราไปที่นู่นน่ะเขาจะมีเหมือนกับว่าการแพคเกจจิ้งให้ เพื่อให้แบบสินค้าของเกษตรของคนทุกที่ในท้องถิ่นน่ะมันดู น่าจับน่าถือน่าซื้อขึ้นมา ซึ่งปัจจุบันจะบอกสินค้า GI เนี่ยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมีกว่า 260 รายการทั่วประเทศนะ และไม่ใช่แค่ของกินด้วยนะครับ มีทั้งของกินของใช้อุปโภคบริโภคมีหมด ครับผม ซึ่งก็มีการอัปเดตเรื่อยๆ อยากให้มีเยอะขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเวลาเราเห็นแบบว่าเนยฝรั่งเศสไวน์กาแฟจากบราซิล จากเอธิโอเปีย หรือว่าชาจากจีนที่มันจะมีเขตพิเศษในการปลูกสิ่งนั้นขึ้นมา และกระทั่งปลากระพงสามน้ำนี่ก็เหมือนกัน ตรงนี้เราเรียกว่าซาชิมิได้ไหมครับ จริงๆ มันเป็นเอามาจากแพ็กเกจที่เราแล่ตัดแต่งแล้วก็เราแช่เย็นจนแข็ง แล้วเราก็เชื่อว่าขั้นตอนการเตรียมของเราเนี่ยน่าจะเอามาเหมาะสมสำหรับเอามาทำซาชิมิได้ เพราะว่าเราผ่านการแช่แข็งมา 72 ชั่วโมงแล้วเนาะ ไขมันแบบโอ้โหเหมือนปลานอกเลยอ่ะ น้ำมันความครีมอะติดลิ้นเลยอ่ะโอ้นี่ถ้าไม่บอกผมไม่รู้ว่านี่ปลาไทยนะ ผมนึกว่ากินคล้ายๆพวกมาไดแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น้ำมันเยอะกว่ามาไดใสกว่านี้ แต่อันนี้ก็ดี นี่มันคือปลาญี่ปุ่น ถ้าเราไม่รู้จริงๆนะ และที่กำลังเซอร์ไพรส์คือมัน2 เดือนอยู่ในตู้เย็น คุณเข้าใจป่ะ ผมอยากกินอ่ะ แล้วผมอยู่ตี 2อ่ะผมเปิดอันเนี้ยผมกินอย่างนี้ได้อ่ะ เฮ้ย แล้วเราแช่อย่างนี้ไปได้นานแค่ไหนครับ ที่เคยลองประมาณ 6 เดือนก็ยังรสชาติเป็นอย่างนี้อยู่ เพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าการที่เรามีโรงแร่มาตรฐานเนี้ยเราควบคุมเชื้อให้มันน้อยตั้งแต่ต้นอ่ะมันก็เลยเชื้อมันไม่โตถูกไหมครับ คือทุกอย่างเราปิดหมดใส่ผ้าคลุมใส่อะไรพยายามทำให้ดีล้างทำความสะอาดเช็ดจนแห้ง มันก็เลยทำให้ส่งผลมาว่าตัวเนี้ยเก็บได้นานขึ้น นี่อันนี้วัดคุณภาพแบบโอ้โหยิ่งดิบยิ่งชัดเลยว่าแบบปลาของประเทศไทยเรามันคุณภาพสูงขนาดเนี้ย ต้องพูดว่าจากที่นี่ด้วย ผมว่าที่นี่เป็นหนึ่งในที่ที่มีอาหารทะเลที่ดีมากๆจริงๆอ่ะ คุณลองสั่งดูว่าเราโม้หรือเปล่าคุณลองสั่งลองกินดู ผมอะคาใจมานานว่าแล้วปลาเราจะสู้เขาได้ไหม สู้ได้ครับ ทีนี้พอเราไม่ได้มาอย่างนี้ก็เลยรู้สึกใจชื้นขึ้นเลย สู้ได้เลยครับสู้ได้จนตกใจเลยครับ คือผมจะไม่พูดว่าดีกว่า แต่ผมจะเรียกว่าบ้านใครบ้านมันจะมีความละมุนละกันและไขมันที่ละเมียดฝั่งญี่ปุ่นเขาก็จะมีกลิ่นและรสอีกแบบหนึ่งด้วยภูมิศาสตร์ของเขา ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของภูเขาไฟของเขาย่านแหล่งน้ำของเขาก็จะมีอาหารอีกประเภทหนึ่งซึ่งก็คนละกลิ่นคนละรสแต่อันนี้มันไม่แพ้มันเป็นอีกแบบหนึ่งที่อร่อย ถ้าจะให้ผมติ ผมก็จะบอกว่าเอาไปเอจจิ้งอีกสักวันหนึ่งให้น้ำในตัวเนื้อมันออกไปอีก เพราะตอนนี้เรากินเข้าไปมันจะยังมีความรู้สึกว่ามีน้ำอยู่ในเนื้อ ฉ่ำอยู่ยัง มันจะ ฉ่ำอยู่ ฉ่ำๆอยู่ ต้องอธิบายนิดนึงว่าพอดีเราไม่ได้ใช้ตู้แช่แบบแอร์บาร์หรือบาร์ฟรีซอย่างเงี้ยเราใช้ตู้แช่เย็นแข็งธรรมดาเราเชื่อว่าถ้าใช้ตู้อย่างนั้นน่าจะคุณภาพน่าจะยิ่งดีขึ้นไปอีกบวกกับถ้าเทคโนโลยีแบบนี้เหมือนกับไปเอชขึ้นอีกนิดนึงก็จะยิ่งดีขึ้นครับ ไม่แน่นะสนับสนุนกันเยอะๆต่อไปอาจจะเปลี่ยน อาจ เป็น จะ ตัว มี เอง แต่แค่นี้ก็คือ นี่คือดีมาก แค่นี้ก็เยี่ยม จริงๆ แล้ว แพ็กเกจหนึ่งเนี่ยครับราคาเท่าไหร่ฮะ ผมขายเขาเรียกอะไร100 กรัมละ100 บาท 100 กรัมละ100 บาท อันนี้ 200 กรัม ก็ 200 บาท 200 บาทก็คือแบ่งเป็นแพ็คเล็กๆแบบนี้แหละบางทีคุณไม่ต้องเหมาตัวไปและเครียดก็โลละประมาณ 1,000 บาท ครับอันนี้ราคาปลีกครับ โอเค ซื้อไปลองชิมกันได้ ซึ่งเวลาพี่อากิจทำอะครับพี่ทำยังไงครับพี่ก็ต้องซื้อปลาจากเกษตรกรที่นี่ด้วยไหมฮะหรือยังไง ถ้าเราเห็นขบวนการตั้งแต่ต้นพอเอาปลาขึ้นมาจากกระชังปุ๊บเราจะเจาะหัวพอเจาะหัวเสร็จเราจะหิ้วปลาไปที่นู่นเลย แล้วเราก็จะไปแทงหางแล้วก็ล้างทำความสะอาดใช่ครับใช่ครับครับแล้วเราเช็ดจนแห้งแล้วค่อยแล่เพราะว่าเราจะมีเพนว่าเหมือนกับปลาตัวใหญ่ 4-5 โลบางคนอาจจะแบบเบื่อกินไม่หมดแล้วก็แบ่งเป็นอันเล็กแทนแล้ว บางคนเขาจะเลือกส่วนที่เป็นบางคนชอบกินเนื้อท้องบางคนชอบกินเนื้อหางบางคนชอบกินเนื้อคลิปล่างคือแล้วแต่ หน้าซองจะเขียนไว้ไหมครับ มีที่ตรงนี้ครับว่าเป็นเนื้อส่วนไหน อ๋อ ครับหรือว่าถ้าเป็นสัญลักษณ์จริงๆมันจะมีวงกลมแปะเอาไว้ว่าตรงนี้คือเนื้อส่วนไหน แล้วคุณดูนี่100 กรัมนะพลังงาน 500 กิโลแคลอรี่แสดงว่าตัวมันมีแฟตแบบดีมากๆเลยแล้วอย่างเงี้ยผมอยากสั่งวันนี้อ่ะผมอยู่หน้าจอคอมเนี่ยหน้าจอมือถือเนี่ยผมสั่งกับพี่อากิจยังไงครับ ก็จะเป็น Facebook Page อังกฤษฟาร์มหรือว่าในเบอร์โทรโดยตรงครับ เดี๋ยวขึ้นไปให้ ขึ้นไปให้ด้วย แล้วอันนี้คืออะไรครับผม อันนี้เป็นปลาลมควันครับ เป็นกระพงสามน้ำลมควันครับ โอ้โหอันนี้คือไม่ต้องจิ้มไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าคุณเคยกินพวกแฮมอิตาลีอะไรพวกนั้นกลิ่นความรู้สึกแบบนั้นเลยแค่เปลี่ยนเป็นเนื้อปลาเว้ย หอมมันไม่เค็มไป ปกติพวกสโมกมันจะเค็มแบบแหลมๆเนี่ย ใช่เพราะว่าจริงๆ พวกปลาที่เขาเรียกว่าเคียวมาหรือว่าอะไรเงี้ยจากฝั่งสแกนดิเนเวียนเนี่ยเขาจะทำเค็มมากๆ เพื่อให้มันเก็บได้นาน แต่อันนี้เป็นของบ้านเราที่ไม่ได้เค็มมาก แล้วก็หอม เดี๋ยวนะครับแล้วอันนี้ขายยังไงครับ กิโลหนึ่ง 2,300 บาท 100 กรัม 200 บาท อ่ะ แถวๆนั้น 230 แต่ว่าจะเป็นชิ้นแบบติดหนังนะครับ ต้องไปสไลด์ทานเองนะครับ ขายในแพ็กเกจอะไรแบบนี้เหมือนกัน พอดีตัวนี้ไม่ได้รับ
การรับรองให้เป็น GI เพราะ GI เขาจะมีปลาแช่เย็นปลาแช่แข็งปลากระพงเค็มแล้วก็หนังปลาทอดกรอบแต่ว่าเราใช้ปลา GI ทั้งหมดมาทำ อ๋ออืม เข้าใจว่าถ้าคุณมีของ GI เนี่ยบางทีทางเขาสนับสนุนมาช่วยนะ แล้วก็สามารถเอาของพวกนี้ไปทำอะไรแปรรูปได้เพราะพื้นฐานมันดีไงพอปลามันดีเป็นปลาสามน้ำมันก็ทำอะไรก็อร่อยอ่ะ เฮ้ยอยากให้คนไทยได้กินอะอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นทั้งแพ็คอย่างนี้ลวกจิ้มอะดีจริง ใครดูอยู่อย่างนี้อยากอุดหนุนเกษตรกรไทยนะและผู้ประกอบการนะครับ GI ไทยนะครับสามารถซื้อได้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับท็อปตลาดจริงใจและแพลตฟอร์มบอลไทยแลนด์นะครับรวมถึงแหล่งผลิตสินค้าโดยตรงคุณติดต่อได้เลยนะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้วย ๆ อยากให้แบบร้านญี่ปุ่นบ้านเราหมายความว่าขายอาหารญี่ปุ่นนะครับเอาปลาเหล่านี้ไปใช้อะทดแทนการนำเข้าอะผมรู้สึกว่ามันไม่แพ้เลยอะ มันดี มันน่าสนใจมาก ได้อีกเวนึง ขอเสริมนิดนึงเนื่องจากว่ากรมประมงครับจังหวัดสงขลาเขาก็มีนโยบายส่งเสริม ก็คือมีคนมาให้ความรู้ทางด้านการทำอิคิชิเมะการอะไรพวกนี้ครับแล้ววิธีการแล่ปลาทำให้เราก็ค่อยๆ ยกระดับพัฒนาขีดความสามารถของเราขึ้นไปอีกนิดนึงครับ ผมว่าในตลาดที่คนทานแบบเนี้ยผมว่ามีแต่ว่าเหมือนเราแมทช์ไม่เจอเนาะหากันไม่เจอแล้วพอไม่เจอบางทีเขาก็ทานของปลานอกทานของเงี้ยแล้วมันก็เสียดายจังพี่ๆร้านอาหารหรือว่าอย่างตลาดนัดจริงใจที่เข้ามาช่วย หรือว่าบอลไทยแลนด์หรือต่างๆเนี่ยพอทุกคนที่เป็นผู้ค้าแบบระดับส่งอะเข้ามาช่วยอะผมมองว่าตรงนี้มันทำให้เราโตเร็วมาก ซึ่งปลาตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าจับขึ้นมาแล้วทานได้เลยนะครับมันมีพยาธินะครับต้องผ่านกรรมวิธีก่อนบางคนเห็นว่าก็อยากลองบ้างไปจับมากินเองไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ไม่ได้นะ จริงๆต้องขอบคุณกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับช่วงที่ผ่านมาที่อุตสาหมาขึ้นทะเบียน GI ให้แล้วก็ถ้าเราสังเกตเนี่ยทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจะให้เราเกษตรกรตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยทั่วประเทศเลยได้มีโอกาสไปเนี่ยประชาสัมพันธ์แล้วก็มีโอกาสไปออกงานไทฟิกอนุก้าแล้วก็ได้เชิญทางทีมงานเสือร้องไห้มาถ่ายทำรายการแบบนี้ซึ่งมันเป็นการสร้างการรับรู้ได้ดีมากต้องขอบคุณกรมทรัพย์สินทางปัญญาจริงๆครับ ครับผม ต่อไปเราไปไหนนะมีอันนี้ไปสุรินทร์ไหมมีเนื้อวัวนะวากิวอะ มันอร่อยมากอ่ะคือมันสามารถเป็นแบบสมมติถ้าเป็นร้านอาหารมันสามารถบอกเลยว่าปลากระพงทอดน้ำปลากระพงสามน้ำทอดน้ำปลามันขายสองราคาได้เลยนะ ใช่เพราะอันนี้มันต่างจริง ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นมื้อปลาที่ดีที่สุดที่เราเคยกินกันมาเลยนะ แต่แค่เราไม่ค่อยได้รู้ไงก็ชวนนะครับถ้าใครแบบสั่งบ้านก็ได้หรือคุณมาทานในละแวกนี้ก็ได้ของสงขลานะครับดีจริงปลาอีกอันนึงปลากระพงทอดพริกเกลือ อันนี้ผมบอกตามตรงว่าด้วยความที่น้องตั้งอยู่แล้วประมาณ 20 นาที มันก็เลยจืดจางลงไปบ้าง แต่อยากให้ลองไอ้เมื่อวานที่เรากินกันอะโอ้โหวันนั้นมันแบบ คุณกินจนปลามันจำไม่ได้มันเคยเป็นปลา ไอ้ทอดน้ำปลาคือผมถึงขนาดว่าดึงหางเลยแล้วเหมือนแบบกูยึดกูแทะหางแบบอื้อหือ อร่อยมากจริงอร่อยมากจริง นี่ของดีสงขลาเหมือนกันใช่ไหมเป็นของที่ได้ GI เหมือนกัน วิธีทานนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆพร้อมแกงส้มแกงไตปลานี่มีการขายอาหารใต้คั่วไปด้วยคั่วกลิ้งและอาหารรสเผ็ด ยำกินกับข้าวต้ม อุ้ย นิ่มเลย เดี๋ยว อะ นะพรีเซนเทชันเป็นอย่างนี้เหรอน่ารักจัง ขอบนี่คือ ไข่เบื่อไข่ เบอร์ไข่เลยเหรอ ถ้างั้นเชิญปัสนีของเราเลยครับโอ้โหคำอย่างเก่า ชื่ออะไรนะครับ ชื่อจิ้มค่ะ ไข่ครอบสงขลาวิธีการทำคืออะไรครับ ก็คือมันเป็นการถนอมอาหารของชาวประมงอะค่ะ เหมือนเขาจะเอาตัวไข่ขาวอะค่ะ ไปเป็นอยู่ในกระบวนการส้มพวกอวนหรือว่าเครื่องมือจับปลาค่ะ แล้วทีเนี้ยมันเหลือไข่แดง เขาก็เลยหาวิธีการถนอมอาหาร ผมว่าจุดแข็งแหละคือความไม่เค็ม และก็มีความชุ่มฉ่ำกว่า คุณจะได้ความรู้สึกของไข่แดงที่อยู่ในไข่เค็ม แต่คุณสามารถไปเติมความเค็มทีหลังได้ตามใจชอบ ของเราอะจะเน้นเป็นผลิตภัณฑ์ขนมจากปลากระพงค่ะ เนี่ยเหรอครับ ใช่ เอาละ ค่ะ น่าสนใจ เป็นเค้กจากปลากระพงค่ะ เค้กปลามีจริงๆเหรอเนี่ย ไม่แปลกเพราะว่าญี่ปุ่นเวลาทำไข่หวานน่ะก็มักจะใส่กุ้งกับปลาเข้าไปด้วยในพวกทามาโกะ ตัวนี้ก็มีเนื้อปลา แล้วก็จะมีเป็นแบบกรอบเป็นเค้กกรอบอันนี้ทานง่ายหน่อยค่ะ ก็มีเนื้อปลา ใช่ค่ะ เป็นเค้กจากปลา เฮ้ย ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำพริกค่ะ น้ำพริกจากน้ำพริกปลากระพง โอ้ อันนี้ทานคู่กับไข่ข้อมแนะนำเลยค่ะ เบสเค้กเขาจะเป็นเค้กเนยค่ะเพื่อเอาเนยมาเพื่อจะกลบรสชาติแล้วก็ความคาวของเนื้อปลาค่ะ แต่ผมว่าถ้าเป็นแบบเนื้อปลาอย่างเดียวหวานๆก็น่าจะแปลกดีนะ แต่ก็แล้วแต่ผมว่าคนไทยอาจจะถนัดรสนี้กันเยอะ แต่พอเราเคยกินของญี่ปุ่นมาเยอะๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบที่มีรสเนื้อปลาหวานๆนวลๆอย่างนั้นจังแฮะ อ่ะ ไปต่อที่คุก มา กี้ ขอลองชิมหน่อยคุกกี้เนื้อปลา อันนี้ก็ทำจากเนื้อปลากระพงเหมือนกันค่ะ ผมเอียงมาทางคุกกี้นะผมว่ามันไม่ได้เนื้อปลาอะไรขนาดนั้นนะอร่อย ออกเป็นโทนขนมหวานเนาะไม่ได้มีรสเนื้อปลาอะไรขนาดนั้น ใช่ แบบพุ่งขนาดนั้นแปลกดีครับไม่เคยกิน นี่ ผมหวังกับตัวนี้เลย น้ำพริกปลากระพงเกาะยอ อ่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำพริก โอ้โหขอบคุณครับผมอ จะ ยากได้ เผ็ด ครับ นิดนึงนะคะ โอ้มาเลยครับ แหมเราอยู่ภาคใต้เนาะเลยต้องเผ็ดนิดนึง
เอ้ยผมชอบอันนี้ อันนี้ดีฮะมีเนื้อมีหนัง โอ้โหอันนี้อร่อยอร่อย อันนี้เก็บไว้ได้นานไหมครับ ตอนนี้ที่ณปัจจุบันแพ็กเกจปัจจุบันก็คือ 1 เดือนค่ะ ประมาณ กำลังหา 1 เดือน วิธีการให้มันยืด เฮ้ย อายุกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้กินแล้วคิดถึงขนมปังว่ะ เอาไปเป็นสเปซทาขนมปังได้ค่ะฟิลขนมปังหมูหย่องน้ำพริกเผา ใช่ ได้ค่ะ มีความเป็นน้ำพริกเผาอยู่ในตัวหน่อยๆ ใช่ อันนี้กินกับขนมปังได้เลยอุ้ย อุ๊ยอันนี้ดีมากเลยล่ะ วันนี้ผมช็อปเป็นพันแล้วผมบอกเลย อันนี้ผมโดนคือไข่ข้อมันเจลอ่ะมันครีมมันเนี่ย อร่อยครับยอดเยี่ยมมาเลยครับ ขอบคุณ เยี่ยมเลยครับ ค่ะ ขอบคุณมากครับ ค่ะ ไปลองได้นะ เดี๋ยวขึ้นวิธีการสั่งไปให้หมดเลย เป็นไงบ้างวันนี้ทั้งคนหนึงก็เมาเรือคนหนึงก็ตกเรือ วันนี้พี่แนทคุณรอดได้ไงวะ คุณรู้ไหมว่าตอนที่ผมลงเรือผมในใจผมแบบเอาโทรศัพท์ฝากน้องเลย คือในใจวันนี้คิดแบบมีวิชั่นว่าเดี๋ยวกูต้องตกน้ำแน่เลย หรือทำใครตกน้ำสักคนแต่โชคดีวันนี้ไม่ใช่ผม คือมีเหมือนกันนะ ตอนพี่แนทแม่งลงเรือแม่งแบบเรือแม่งแบบโยกเป็นหนังอินเดียอยู่นะ เรือมันเล็กแล้วทีเนี้ยพอตอนที่ลงไปอ่ะมันเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะตกเราจะทำคนอื่นตกด้วยก็เลยแบบระมัดระวังเป็นพิเศษ ให้มันพักบ้างเถอะเอาลุกขึ้นมาพะนี่ไปยืนนี่ไปยืนตรงนั้นกล้องมาตัวหนึ่งไปเดินดีๆถ่ายนิ้วโป้งมาหน่อยนิ้วโป้งนะดาวก่อน อันนี้กี่วันแล้ว ก่อนประมาณ ก่อนคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหม คอนเสิร์ตใหญ่ ก่อนคอนเสิร์ตใหญ่ ที่ต้าหล่นทับขา ที่ตาโลน ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้ เฉลย เตะโซฟาจัดมุมจัดห้องแบบจะถ่ายนู่นถ่ายนี่ขยับไปขยับมาขยับโซฟาโดนเท้าตัวเอง เดี๋ยวนะ ไม่ใช่การที่เท้ามึงโคจรไปหาโซฟาด้วย เป็นโซฟาโคจรมาหาเท้ามึง ใช่ เลื่อนโซฟา มาทับเท้าตัวเอง มาทับเท้าตัวเอง กูไม่กล้าวิจารณ์เพราะกูเพิ่งตกน้ำ แต่วันนี้ผมคำนวณเต็มที่แล้วนะว่าคือมันปลอดภัยแน่ๆ แต่อย่างเดียวที่ไม่ได้ใส่เข้าไปในสมการคือความผุของไม้ ถ้าผมจะไม่ผิดผมจะบอกว่าเฮ้ยพี่มันไหวเหรอปัก ทันที แล้วป๊อกจะบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยปฏิกิริยาของคนรอบข้างเนี่ยเป็นสิ่งบ่งชี้ถึงอายุ ไม่ใช่สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับเป็นสิ่งบ่งชี้ทางอายุ ถ้าคุณยังเป็นเด็กยังเป็นวัยรุ่นอยู่ เวลาคุณเกิดอุบัติเหตุ เพื่อนจะ หัวเราะ หัวเราะ แต่ถ้าคุณแก่เมื่อไหร่ พอป๊อกปั๊บหล่นลงน้ำทุกคนแบบโอ้โหอากงอย่างเงี้ย ผมได้มือถือคุณตกนะผมหยิบมือถือเลย ใครจะไปซ้ำเติมเพื่อนล่ะกูก็มีคลิป อย่างน้อยได้ฟุตเทจเนาะ